ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะใครกำลังแบบว่าสับสนอยู่กับคนที่เราคุยอยู่บ้างนะคะเซฮายกันมานะคะกดหัวใจกันมาเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้วิธีการที่จะแบบว่าเช็คอะรีเช็คว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่คือแน่นอนว่าคนที่เราคุยบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้มีเหตุผลในการที่เราจะตรวจสอบหรือว่ารีเช็คเขานะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเมย์อาจจะมีข้อมูลมาให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นมาให้คุณได้แบบลองกลับไปพิจารณาดูเพราะว่าหลายๆคนที่มาอินบ็อกซ์ถามเลดี้เมย์ส่วนใหญ่คือเขาจะไม่สามารถที่จะตัดสินได้ซึ่งเมย์เองก็เป็นคนนอกที่ไม่สามารถตัดสินได้เช่นกันดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือคุณเอาข้อมูลจากเมย์และคุณไปวิเคราะห์เองเพราะเมย์ไม่รู้ว่าเมย์ไม่ได้อยู่กับคุณตลอด24ชั่วโมงเมย์ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงกันแน่ดังนั้นวิธีการนี้คุณจะสามารถนำไปรีเช็คได้นะคะเขาบอกหลายๆข้อเลยนะคะคือว่าเวลาที่เราคุยกับใครบางคนแล้วเนี่ยสัญญาณแรกที่จะเป็นสัญญาณที่เราจะสังเกตได้ก็คือเวลาที่เรานัดอะไรเขาหรือเวลาที่เขาสัญญาอะไรกับเรามักจะไม่เป็นตามคำสัญญาหรือเวลาเรานัดกันก็มักจะชิ่งนะคะมักจะทำให้เราต้องผิดหวังอยู่ตลอดเวลาอันนี้ข้อนี้สำคัญนะคะเรามาขยายความข้อนี้กันดีกว่าคือผู้ชายที่เขารักเรานะคะเขาเนี่ยนะคะเขาจะแคร์ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเราหัวใจมารัวๆเลยใช่ไหมคะหลายคนอาจจะแบบกำลังพิจารณาอยู่คือเมย์จะบอกว่าผู้หญิงนะคะจงฟังเลยดิเมย์ให้ชัดเจนว่าผู้ชายที่เขาสนใจเขาเนี่ยนะคะจะทำสิ่งที่ผิดพลาดน้อยที่สุดให้เราเท่านั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทำเหมือนส่งทำเหมือนไม่ตั้งใจทำไปอย่างนั้นแหละโดยที่ตัวเราที่เป็นผู้หญิงเองโคตรเหนื่อยเลยโคตรเหนื่อยที่จะต้องวิ่งตามเลยโคตรเหนื่อยที่จะต้องแบบว่าพยายามที่จะทำให้ความรักฉันดีขึ้นคือเราผู้หญิงเราจะมีภาพความรักความสัมพันธ์อยู่ในหัวแต่นะคะแต่มันไม่เกิดขึ้นสักทีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำอยู่ฝ่ายเดียวนะคะไม่ใช่หมายถึงเรื่องแบบบนเตียงนะหมายถึงว่าเราพยายามที่จะประคับประคองความรักอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเช่นไปกินข้าวไปเจอกันนู่นนี่นั่นเขาไม่พยายามที่จะมาเรียกร้องมาอยากเจอเราเลยเราก็จะเป็นฝ่ายแบบขับเคลื่อนอยากเจอเธออยากไปหาอยากเอาขนมไปให้เธออยากเทคแคร์คือเล่นเองเจ็บเองอะค่ะเล่นเองเจ็บเองไม่ใช่จาพนมด้วยคือเล่นเองเจ็บเองคือไม่ต้องมีสแตนด์อินด้วยคือแบบว่าคือลองกลับมาถามตัวเองเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมกับการที่ต้องแบบว่าทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ตอบกลับมาเลยเหนื่อยไหมทำไมผู้ชายชอบพูดแต่เรื่องเซ็กนะคะเดี๋ยวค่อยคุยอีกทีหนึ่งคือว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายที่เขารักเราค่ะสักเรื่องที่เราเสียใจแล้วเขารู้สึกว่าเราได้รับผลของความเสียใจเขาจะรีบแก้ไขทันทีเขาจะไม่ทำให้เราจะต้องเสียใจเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แต่ผู้หญิงบางคนมองเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติไม่ชอบแก้ไขปัญหาและชอบที่จะเขาเรียกว่าอะไรประคับประคองไม่ชอบที่จะไม่พูดผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะไม่พูดเวลามีปัญหาก็จะชอบแบบเก็บงำความรู้สึกชอบจะแบบว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาแบบว่าคิดเองว่าฉันโกรธฉันไม่พอใจนะแต่สิ่งที่คุณควรทำและเสียหายน้อยที่สุดนะคะคือการพูด
คือการบอกว่าคุณไม่พอใจอะไรคือการบอกว่าฉันไม่ชอบเธอเรื่องนี้แค่นั้นเองมันไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งแสดงละครหรือนั่งตีหน้าอันโกรธเกรี้ยวแบบว่าตีนกาขึ้นอีกนะคะเครียดอีกสิ่งที่เราทำก็คือพูดออกไปพูดแล้วจบฉันพูดฉันไม่ได้บ่นนะคะหลายๆคนตีความคำพูดกับการบ่นไม่เหมือนกันนะคะบางคนนึกว่าฉันบ่นก็คือพูดไม่ใช่ผู้ชายจะไม่เข้าใจคำบ่นภาษาของผู้ชายจะไม่อินกับคำบ่นดังนั้นอย่าบ่นผู้ชายค่ะแต่จงเสนอความคิดเห็นหรือบอกเขาด้วยเหตุผลผู้ชายจะซื้อผู้ชายจะซื้อเราคำพูดของเราด้วยเหตุและผลถ้าคุณเป็นผู้หญิงงองแงงทำไมเมย์ถึงพยายามจะแบบว่าอัดคุณใส่คุณว่าอย่าได้ใช้อารมณ์กับผู้ชายอย่าได้ใช้อารมณ์ในความรักความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรผู้ชายจะมองว่าเรางี่เง่าทันทีผู้ชายจะมองว่าเราเป็นคนไม่มีความคิดทันทีทั้งที่คุณใฝ่อารมณ์แล้วสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็จริงแต่ผู้ชายไม่เข้าใจนึกออกไหมคะถ้าคุณจะบอกเขาคุณควรบอกด้วยเสียงที่เรียบและบอกด้วยเหตุและผลเราควรที่จะนิ่งที่สุดและพูดไปด้วยความที่หนักแน่นที่สุดนั่นคือสิ่งที่เขาจะสะเทือนค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาจะจดจำถ้าคุณบ่นมันก็เหมือนแมลงวันเวทเข้านะคะไม่มีอะไรที่เขาจะอินเลยดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าสัญญาณนี้ที่ผู้ชายไม่ให้ความสนใจคุณนัดคุณก็เทคุณไม่ใส่ใจคุณนี่คือสัญญาณแรกๆนะคะที่ผู้ชายจะไม่อยากไปต่อกับคุณและคุณไม่ควรยื้อใครไว้เลยคนที่เข้ามาศึกษาในเพจ Lady May สักพักจะรู้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงควรทำในเพจ Lady May คือการกลับมารักตัวเองแต่ผู้หญิงหลายๆคนที่ยังไม่ได้เข้ามาศึกษาจะมองว่าเฮ้ยทำไม Lady May ดูสตรองเหลือเกินแบบว่าผู้ชายแบบว่าไม่สนใจไม่ง้อเลยเหรอคือเมย์จะบอกว่าวิธีการของแต่ละคนมันแตกต่างกันแต่เมย์จะบอกสิ่งหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ผู้หญิงเราเองนะคะเราชัดเจนกับตัวเองเราชัดเจนกับความรู้สึกและเราได้รับผลกระทบจากการที่ไม่มีการแคร์กันไม่มีการใส่ใจกันเมย์ถามหน่อยคุณจะให้คำชมคุณจะให้คำปลอบใจคุณจะให้ของขวัญกับคนที่ทำไม่ดีกับคุณหรือเปล่าไม่แน่นอนสิ่งที่เราจะให้ตอบกลับกับคนก็คือเขาทำดีเขาทำให้เราพึงพอใจเราถึงแอคชั่นกลับไปอย่างนั้นนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดของผู้หญิงหลายคนคือเวลาที่ผู้ชายทำอะไรกับเราไม่ดีเราก็มักจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ค่ะแล้วก็คิดว่าเขาเองเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นเดี๋ยวเขาก็ปรับปรุงและเราก็ตอบรับในสิ่งการกระทำของเขาไม่ดีด้วยคำชมด้วยการแสดงความไม่โกรธเราแสดงความยินดีมันอาจจะเป็นคนที่แบบดูดีมากแต่คุณเก็บงำความเจ็บปวดไว้และในวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามันสะสมเข้าไปเรื่อยๆมันจะเป็นภูเขาที่ระเบิดขึ้นมาแล้วแบบว่าผู้ชายหน้าไหนก็ทนทานคุณไม่ได้คุณอาละวาดขึ้นมาก็ได้ดังนั้นนะคะถ้าเราไม่พอใจหรือผู้ชายทำอะไรไม่โอเคเราควรจะบอกเขาและถ้าเขาแสดงออกไม่โอเคเราควรจะบอกเขาและไม่ใช่แสดงความพึงพอใจตอบกลับอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะแต่ไม่ใช่ว่าผู้ชายคนนั้นคือผู้ชายที่เรายังไม่ได้คุยกับเขาคือเป็นผู้ชายที่แบบว่าเพิ่งคุยเพิ่งรู้จักอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นถือว่าเป็นคนที่ยังเป็นคนนอกอยู่แต่ถ้าผู้ชายคนไหนที่เขาคุยกับเรา
เป็นแฟนเราคนนั้นคือคนที่เราพึงที่จะได้บอกเขาพึงได้ที่จะโกรธได้แสดงออกได้แต่ผู้ชายที่มาแค่จีบมาแค่คุยละไว้ในฐานที่เข้าใจคือคนนะคะคือคนที่เราอย่าแสดงอิโมชันแนลเกินไปคนที่เราแบบก็พอเข้าใจเก็บไว้หมายถึงว่าคนนี้นิสัยอย่างนี้คุณศึกษาไว้คุณลิสต์ไว้คือเมย์จะบอกว่าเวลาผู้หญิงหลายๆคนนะคะพลาดก็คือว่ามักจะแคร์และแสดงอารมณ์แสดงความรู้สึกเร็วเกินไปกับผู้ชายที่ยังไม่ได้เป็นแฟนอันเนี้ยผู้หญิงมักจะพลาดและผู้ชายก็รู้ตัวด้วยว่าคุณเริ่มชอบเขาแล้วเขาจะรู้สึกลองใจคุณเขาจะรู้สึกเขาจะอยากทำอะไรที่มันแบบว่าทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจเพื่อจะได้รีเช็คคุณว่าคุณยังสนใจเขาอยู่ไหมอันนี้คือคนที่แค่มาคุยแต่ถ้าคนที่เป็นแฟนเราเต็มที่กับเขาได้ค่ะเราสามารถบอกเขาได้เราสามารถให้เขาแก้ไขตรงนี้ได้แต่ด้วยเหตุและผลนะคะไม่ใช่แบบวิดวายอันนี้ไม่ใช่ไม่โอเคนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายเขาไม่จริงจังนะคะถ้าผู้ชายเขาไม่จริงจังเขาเนี่ยจะเขาจะหายไปเลยนะคะเขาจะไม่อยากมาเจอเราเขาจะไม่อยากมานัดเราเขาจะไม่อยากที่จะมาคุยมาเจอหน้าเรานี่คือการรีเช็คคนที่เรากำลังคุยอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่เวลาที่สาวๆที่เพิ่งได้เริ่มคุยกับผู้ชายเมย์มีอินบ็อกซ์หนึ่งที่เข้ามาแล้วเขาเหมือนกับกำลังมารู้จักเลดี้เมย์กำลังมาศึกษาเขาบอกว่าเขาคุยกับผู้ชายต่างประเทศแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาคุยมาเดือนกว่าแล้วเขาเป็นฝ่ายทักผู้ชายตลอดเวลาเลยนะคะผู้ชายไม่หือไม่อือเลยคือถ้าเขาไม่ทักผู้ชายก็ไม่ทักตอบกลับมาพี่คะเขาจะจริงจังกับหนูไหมคะเลดี้เมย์บอกเลยว่าไม่จริงจังคือการที่ผู้ชายจะชอบเราอ่ะมันควรจะเป็นอารมณ์แบบว่า80-20อ่ะ80เขาส่งมา20ฉันส่งไปอ่ะนึกออกไหมคะแต่ถ้ามันจะเพอร์เฟกต์มากเลยนะ100-0คือเขา100มาเรา0น่ะเราแบบสวยนิ่งๆอยู่แบบสแตนดาร์ดแบบว่าเป็นเส้นกราฟที่ตรงนิ่งเฉียบสงบความเคลื่อนไหวคือสงบนิ่งไม่มีการกระเปิบกระปาบไม่มีกราฟขึ้นแบบ80-70ที่จะส่งให้เขาไม่มีการดิ้นทุรนทุรายทั้งสิ้นมันจะนิ่งเราจะเป็นผู้หญิงที่แบบเลอค่านิ่งสตรองแล้วเขาก็มีเป็นแต่ฝ่ายอัดส่งเข้ามาอัดข้อความโทรหาคิดถึงอยากเจอคือเขาจะดิ้นทุรนทุรายเราจะเห็นแบบเราจะเป็นนางพญาอยู่ด้วยความนิ่งแบบว่าแบบผู้ชายคนนี้ตกหลุมรักฉันแล้วคือแบบเหนือการต้านทานของฉันแล้วเนี่ยคนนี้ต้องแบบว่านิ่งมากแต่ถ้าประมาณแบบ80-70ขึ้นนะโอเคนะแต่ถ้า0เลยแล้วเรา100เลยเนี่ยไม่ใช่นะคะคือแบบผู้หญิงไป100เลยแบบโหบอกผู้ชายเต็มที่ว่าชอบผู้ชายส่งข้อความส่งเมสเสจโทรหาอยากคุยผู้ชายนิ่งสงบนะคะนิ่งสงบอยู่ความเคลื่อนไหวแสดงว่ามันไม่เอาเราแล้วค่ะผู้ชายนะคะเวลาที่เราเริ่มสะกิดเขานิดนึงนะคะเวลาที่เราส่งไปสัก10-20เขาจะรีบส่งกลับมาถ้าเขาชอบเราเขาจะไม่แบบว่า3 วันอ่านที1 วันตอบที2 ชั่วโมงตอบทีส่งสติกเกอร์มาถามครั้งหนึ่งก็ไม่ตอบไม่เขาจะไม่ทำแบบนั้นยกเว้นผู้ชายที่เขาไม่ได้สนใจเรายกเว้นผู้ชายที่เขาแบบว่าอยากจะเล่นๆขำๆนึกออกไหมคะคือขนาดผู้ชายเจ้าชู้มันยังส่งหาเราเลยขนาดผู้ชายที่ไม่ได้เล่นกับ
คือแบบไม่ได้กะจริงจังเขายังส่งหาเราเลย นี่ผู้ชายที่เราชอบผู้ชายที่เราแอบปลื้มมันไม่ส่งอะไรมาเลยเว้ยมันมีอยู่2 กรณีนะคะ ผู้ชายประเภทนี้นะคะเขาเป็นผู้ชายที่1มีแฟนแล้วหรือว่าอาจจะมีคนคุยอยู่แล้ว2คือเขาไม่ได้สนใจคุณจริงๆมีอยู่แค่2 กรณีแต่กรณีที่3ถ้ามันส่งข้อความมาหรือมันพัวพันกับคุณมากเกินไปมันอาจจะเจ้าชู้ก็ได้ซึ่งเรามองได้3 กรณีแต่ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยเราก็พอจะดูได้เราก็จะพอจะรู้ว่าเขาจะแบบไม่ได้มาแบบสม่ำเสมอค่ะเขาก็จะมาหยอดบ้างมาหยอดทีนึงก็คือชวนเที่ยวอ่ะมาหยอดทีนึงก็ชวนไปกินข้าวมาหยอดทีนึงก็ชวนไปโรงแรมนี่คือผู้ชายเจ้าชู้จุดประสงค์หลักสำคัญของเขาคือเซ็กส์คือการที่ได้เราไปนอนคือการที่เสียตัวเขาไม่สนใจความสัมพันธ์ทั้งสิ้นนะคะดังนั้นถ้าอยากให้ความรักดีขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นมันควรสแกนผู้ชายตั้งแต่แรกที่คุยตั้งแต่80 ถึง 100%นะคะให้กราฟเรามันนิ่งอย่าให้กราฟเราแบบว่าวันนี้ส่งข้อความวันนี้ไม่ส่งวันนี้ส่ง 80% วันนี้ส่ง 70% ไม่ใช่ถ้าคุณจะเป็นนางพญาถ้าคุณจะเป็นผู้หญิงที่เลอค่าคุณฟังกฎ80-20เลยที่มีไว้มันมีกฎนี้มานานมากๆแล้วนะคะกฎนี้เป็นกฎที่อยู่ในยุคบาบิโลนก็คือยุคที่แบบว่าเรื่องอำนาจนะคะคนที่เป็นขุนนางในสมัยนั้นอะเมมจำไม่ได้ว่าบาบิโลนนี้อยู่ในพศในคริสตศตวรรษที่เท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นยุคที่คนเรืองอำนาจคือคน 20% คน 20% กลุ่มนะคะกลุ่มในเรื่องการเงินความร่ำรวยของคน 80% หมายถึงว่าคน 20% เท่านั้นที่จะร่ำรวยและคน 80% ก็คือทำงานให้คน 20% คน 80% ได้รายได้แค่ 20% ของทั้งหมดดังนั้นกฎนี้มาใช้ในเรื่องความรักได้นั่นก็คือว่าคุณส่งพลังคุณลงแรงไป 20% แต่คุณกุมอำนาจความรักคุณกุมอำนาจหัวใจผู้ชายคนนี้ได้ถึง 80% เขาจะส่งพลังให้เราพยายามให้เราจะเป็นแฟนเขาคือเหนื่อยอ่ะเขาเหนื่อย 80% แต่เราเหนื่อย 20% กฎนี้เป็นกฎทองเป็นสัดส่วนแห่งทองคนที่รู้กฎนี้จะเข้าใจโลกอะค่ะคือแน่นอนว่าในสังคมตอนนี้มันมีคนรวยกว่า 20% ที่กลุ่มอำนาจ 80% ของพวกเราอยู่นึกออกไหมคะมันเช่นเดียวกันผู้หญิงที่สตรองผู้หญิงที่นิ่งเฉียบอย่างนางพญาแบบว่าคือหมายจะว่าเลือดเย็นก็ไม่ถูกเนาะคือมันก็เชิงอ่ะมันก็เชิงเลือดเย็นอยู่แหละนะแบบว่าผู้ชายส่งสติกเกอร์มาผู้ชายส่งข้อความมาฉันนิ่งมันไม่สามารถรู้เลยว่าฉันชอบแบบว่าเราชอบเขาหรือเปล่าคือแบบคืออารมณ์แบบว่าคือถ้านางพญาคนนี้เอ่ยคำออกมาผู้ชายคนนั้นคงจะสีโลลาบอ่ะคงจะแบบโหรีบเคลียร์เวลาทันทีเลยนะคะเคลียร์เวลาให้เธอทันทีเลยเพราะว่านานๆทีนางพญาจะเผยคำพูดออกมานานๆทีนางพญาจะบอกว่าวันนี้ฉันว่างอยากไปดูหนังวันนี้นางพญาอยากจะแบบทำอะไรผู้ชายก็จะแบบกุลีกุจอเราจงสำนึกและสำเนียกนะคะว่าเราคือนางพญาน้ำแดงไม่ร้องลูกไม่ร้องว่าเราคือนางพญาเราไม่ใช่คนที่อยู่ 80% เพื่อจะแย่งชิงอำนาจจากเขาแค่ 20% จำไว้นะคะจำไว้คุณใช้ได้ในกฎนี้ในการทำธุรกิจในการบริหารชีวิตของคุณเราต้องได้อำนาจหรือกุมสัดส่วน 80% ด้วยการลงแรงแค่ 20% เหนื่อยน้อยแต่ได้พลังเยอะนะคะ
งใช้ส่งหลายทั้งโทรก็เงียบคงเป็นผู้หญิงนางพญาจริงๆ คุณอ้ายมีเหตุผลน่าจะใช่เขาอาจจะเป็นสาวฮอตก็ได้ค่ะเขาอาจจะลองใจคุณอยู่ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณส่งไปหาเขาคุณไม่สม่ำเสมอให้เขาก็จะตัดคุณออกจากสารระบบเพราะนางพญาพวกนี้เขาจะไม่รอค่ะเขาจะไม่รอผู้ชายเกรดระดับต่ำๆเขารอแต่เพชรเม็ดงามเท่านั้นดังนั้นเขาจะสแกนคนที่แบบระดับไฮเอ็นดังนั้นถ้าคุณอยากทำตัวเป็นไฮเอ็นคุณจงพยายาม 80% นะคะคุณจงพยายามให้เธอเห็นนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าเรายังคงกฎนี้นะผู้หญิงทุกคนนะถ้าหนูยังคงกฎนี้80-20ให้เขาพยายาม80ให้หนูพยายาม20หนูจะไม่เคยเสียใจเรื่องความรักเลยหนูจะไม่เหนื่อยเลยค่ะลูกหนูจะรู้ว่าหนูควรวางตัวยังไงต่อให้หนูยังไม่เจอผู้ชายในระยะแรกต่อให้ผู้ชายเขาจะไม่สนใจหนูในระยะแรกหนูยังขอให้หนูคงความเป็นนางพญาคงความมีคุณค่าของหนูไว้เพราะหนูไม่ได้มีคุณค่าให้กับผู้ชายทั่วโลกหนูมีคุณค่าให้กับผู้ชายที่เป็นคนเดียวของหนูที่เป็นแฟนหนูดังนั้นมันต้องมีคุณค่าที่จะลงทุนนิดหนึ่งมันต้องมีคุณค่าที่เราจะไว้เนื้อไว้ตัวนิดหนึ่งร่างกายของเราชีวิตของเราเนี่ยนะคะพ่อแม่กว่าจะฟูมฟักเกิดมามันมหาศาลนะเราจะมอบพลีกายให้กับผู้ชายที่ไร้สาระไม่ได้ดังนั้นเมื่อไหร่ที่หนูสตรองหนูชัดเจนว่าหนูจะเลือกผู้ชายแบบนี้หนูรู้ว่าหนูมีมาตรฐานของหนูสูงเอาเต็มที่เลยค่ะพี่สนับสนุนให้หนูมีมาตรฐานที่สูงเพราะว่าอะไรพอหนูมาตรฐานสูงปั๊บตัวหนูเองจะพัฒนาขึ้นคนที่มีมาตรฐานสูงอะค่ะคือคนที่รู้ว่าเขาต้องการอะไรคือคนที่รู้ว่าเขาอยากจะได้อะไรและเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมว่าตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงเขาไม่ต้องแย่งกันสมัครงานเขาไม่ต้องแย่งกันเขาจะเหมือนกับซื้อตัวเลยบริษัทนี้รู้ว่าผู้บริหารนี้โคตรเก่งเลยเนี่ยมันจะไปบัฟกันมันจะไปซื้อตัวนึกไหมคะแต่ตำแหน่งงานประจำวุฒิ15,000วุฒิปริญญาตรีโหแข่งกันสมัครงานแทบตายทำไมมาตรฐานบนไม่มีใครแย่งเลยไม่มีคู่แข่งเลยมีแต่คนมาแย่งเราแต่ไอ้ข้างล่างอะแย่งกันแทบตายหมายถึงว่าแย่งกันไปทำงานนะแต่ข้างบนแย่งเราไปทำงานแย่งเราไปอยู่ในประดับบารมีไปประดับตำแหน่งนั้นเราควรจะเป็นแบบนั้นเราควรจะเป็นผู้หญิงแบบนั้นที่ผู้ชายแย่งเราไปประดับบารมีคนที่ได้ผู้หญิงที่ดีเมย์เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนที่เข้ามาในเพจ Lady May เนี่ยนะแต่ละคนพัฒนาไปดีมากแล้วเมย์เห็นวัฒนาการของเขาวิวัฒนาการของเขาดีขึ้นดีวันดีคืนเมย์ชอบคำพูดที่ผู้หญิงบอกว่าพี่หนูฟังคลิปพี่แล้วหนูรู้ว่าหนูจะจัดการกับตัวเองยังไงและหนูต้องกลับมารักตัวเองหนูขอบคุณพี่มากคือเมย์โคตรดีใจเลยเพราะเมย์รู้สึกว่าเมย์ไม่ต้องบอกเขาแล้วว่าเขาจะต้องทำอะไร1 2 3 4และที่สำคัญเลยเขารู้ว่าเขาจะจัดการตัวเองยังไงคือสิ่งที่เมย์จะให้เขาคือการที่เขาตัดสินใจด้วยตัวเองคือสิ่งที่เขาจะรู้สึกว่าเขาเลอค่าในตัวเองคือนี่คือโคตรภูมิใจเลยการเป็นครูนะคะการเป็นครูคือการให้ลูกศิษย์ได้เป็นครูของตัวเขาเองคือการให้ลูกศิษย์เขาตัดสินใจหลังๆนี้เมย์ถ้าแบบมีคำถามเมย์บอกหนูไปดูไลฟ์นี้ลูกไปดูคลิปนี้เมย์ทำให้หมดแล้วอะไรมีปัญหาเมย์ใส่ในคลิปอัดใส่เข้าไปแล้วเพราะเมย์รู้ว่าถ้าเมย์บอกเขาทุกครั้งเขาจะไม่มีกระบวนการคิดสิ่งที่เมย์จะสอนเขาคือเมย์สอนกระบวนการคิดที่มากกว่าโค้ดคนอื่นการสอน how to อ่ะคุณไปเรียนกับคนอื่นได้แต่สอนจิตวิญญาณสอนวิธีการคิดสอน mindset สอนการเป็นผู้หญิงที่เลอค่าในระดับลึกถึงจิตวิญญาณถึงการรักตัวเองคุณมาเรียนที่นี่นะคะเมย์พอใจและเมย์ดีใจมากๆที่
สาวๆหลายๆคนแบบหนูไม่งอนแล้วค่ะพี่หนูต้องกลับมารักตัวเองหนูจะยอมปล่อยเขาไปและหนูดูสิว่าเขาจะไปจากหนูได้ไกลขนาดไหนหนูจะกลับมาที่จะบูตตัวเองให้ดีขึ้นโอ้โหเมย์โคตรภูมิใจเลยเมย์โคตรรู้สึกดีเลยนี่คือสิ่งที่เมย์ทำไปทั้งหมดแล้วเมย์อยากให้เป็นแบบนี้ไม่อยากให้คุณกลับมาเป็นนางพญาไม่อยากให้คุณกลับมาเป็นคนที่เห็นคุณค่าตัวเองและสำคัญตัวเองให้มากๆสังคมอาจจะบอกว่าอย่าสำคัญตัวเองมากๆอย่าเห็นแก่ตัวเองให้มากๆเมย์จะบอกว่าเราไม่ได้เห็นแก่ตัวแต่เรารักตัวเองคนเห็นแก่ตัวกับคนรักตัวเองไม่เหมือนกันสังคมมักจะตอบกลับคนที่เห็นแก่ตัวคือคนที่ไม่ได้สนใจสังคมไม่ได้แคร์เวิลด์เลยแต่เราโคตรแคร์เวิลด์เลยเราแคร์เวิลด์เพราะอะไรเวลาเรารักตัวเองอะเราจะรับสิ่งดีให้กับตัวเองและที่เมย์สอนทุกคนเสมอว่าก็คือว่าจงนะคะจงรักตัวเองเหมือนที่เราจะรักคนอื่นเหมือนที่ถ้ามีคนอื่นมาแบบว่าที่เราไม่รู้จักเราควรจะรักเขาเหมือนที่เรารักตัวเองดังนั้นคุณจะรักคนอื่นได้ยังไงถ้าคุณไม่มีซอสอยู่ในหัวใจคุณไม่มีการรักตัวเองก่อนดังนั้นสิ่งที่เป็นอันดับแรกก่อนที่คุณจะรักคนอื่นคือคุณรักตัวเองก่อนและคุณถึงให้ความรักที่คุณเหมือนกับคุณรักตัวเองให้กับเขาไม่ใช่คุณรักตัวเองเหมือนที่คุณรักคนอื่นไปตีความกลับกันนะหลายคนบอกจะมอบอะไรให้สังคมมอบความดีให้สังคมแต่อยู่ที่บ้านกินข้าวกับน้ำปลาอยู่ที่บ้านไม่สนใจไม่ดูแลบ้านไม่กวาดบ้านไม่ทำบ้านให้มันสวยงามแต่กลับไปกวาดวัดกวาดกำแพงเก็บขยะให้แม่น้ำแต่กลับบ้านโคตรรกเลยต้นไม้เต็มไปด้วยหยักใยรักตัวเองยังไงอะทำดีเอาหน้าเพื่อสังคมเหรอสิ่งสำคัญควรกลับมามองที่รากเหง้าที่เราอยู่บ้านเราบ้านช่องเราเสื้อผ้าหน้าผมดูแลตัวเองการกินการอยู่นี่คือสิ่งสำคัญถ้าคนหนึ่งดูแลตัวเองได้แบบ 100% และรักตัวเองได้แบบ 100%เขาอะจะไม่เป็นภาระสังคมเขาจะไม่รอให้สังคมดูแลเขาเลยนี่คือผลกระทบอันสุดยอดทำไมไม่ถึงบอกว่าการรักตัวเองมันสำคัญแค่รักตัวเองคนเดียวนะมันส่งผลกระทบไปสู่ดวงดาวจักรวาลโลกทั้งใบอย่างยิ่งยวดนะคะนะคะขอบคุณ Lady May มากๆเลยนะคะคุณเลิฟเดย์ขอบคุณมากค่ะใช่นิ่งสยบความเคลื่อนไหวใช่เราต้องเป็นนางพญานะคะทุกคนคุณอ้ายมีเหตุผลเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไหนนะเมื่อกี้ถามว่าเรื่องเซ็กใช่ไหมทำไมผู้ชายคิดถึงเรื่องเซ็กตลอดเวลาใช่ไหมคะเป็นเรื่องปกติค่ะทุกคนผู้ชายก็กับเรื่องเซ็กเป็นเรื่องปกติแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามาจีบเราแล้วก็คุยแต่เรื่องเซ็กทั้งวันทั้งคืนเรื่องเซ็ก80เรื่องเรา20อันนี้มันบ้ากามแล้วนะคะถึงขั้นบ้ากามแล้วนะคะมันควรเวลามีเวลาพักหายใจกันบ้างนะคะคือผู้ชายแน่นอนเป็นผู้ชายมันคิดถึงเรื่องเซ็กทุกกี่นาทีอะจำไม่ได้แล้วทุกกี่วินาทีอะคือตลอดเวลาแต่เขาอาจจะคิดแต่เขาไม่ได้แสดงออกมันก็ไม่ได้เสียหายปะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าชอบมาคุยเรื่องเซ็กกับเราชอบมาแบบใต้สะดือกับเราตลอดเวลาอันนั้นไม่ปกติแล้วนะคะวิตฐานแล้วนะคะมันควรจะมีอย่างอื่นให้ทำบ้างเรื่องเซ็กสักประมาณแบบ30ก็ได้30 70ก็ได้แต่นี่นะมาเรื่องเซ็ก80เลยนะอันนี้ไม่ไหวอะค่ะคือเขาอาจจะต้องไปเจอผู้หญิงที่เป็นสินเสมอกันนะคะนอกจากคือเมย์จะบอกตรงนี้นะคู่ของเรานอกจากที่จะเป็นคนที่สินเสมอกันแล้วเซ็กต้องเสมอกันด้วยเราชอบเซ็กประมาณ 30% แต่แฟนเราชอบเซ็ก 80% นี่ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะเพราะว่าอะไรไอ้นี้ต้องการเยอะไอ้นี้ต้องการน้อยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ดังนั้นเซ็กเสมอกันศีลก็ต้องเสมอกันนะคะเรื่องเซ็กเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตคู่ค่ะผู้หญิงทุกคนควรเรียนรู้ไว้นะคะรักตัวเองก่อนใช่ถ้าคุยกันทุกวันนะคะแต่เขาหายไป2 วันเราควรตัดใจใช่ไหม2 วันเองไม่เป็นไร
นะคะ2 วันเองไม่เป็นไรบางทีเขาอาจจะลองใจเราก็ได้คือเมย์จะบอกเลยว่าคือคนที่เมย์เคยคบอยู่เนี่ยบางคนหายไปแบบเดือนนึงเลยนะคะไปเคลียร์กับคนเก่าค่ะคือเหมือนกับว่าเขามั่นใจกับเราแล้วแหละแต่เขาไปเคลียร์คนเก่าไปเคลียร์คนเก่าเดือนนึงหายไปเลยจนเมย์กระทั่งเมย์แบบคือ1เขาไปเคลียร์คนเก่า2เขาลองใจเราเขาอยากรู้ว่าเรารักเขาไหมเพราะว่าตลอดเวลาเมย์ไม่ส่งข้อความไปเลยเมย์ไม่ตอบกลับไปเลยเมย์ให้เขาทักมาอย่างเดียวเมย์เป็นนางพญาไงแต่พอนางพญาแบบว่านางพญาไม่ได้รับความสนใจนางพญาเริ่มอินแล้วแต่ว่าผู้ชายหายไปนางพญาก็ส่งข้อความไปติดนึงส่งไปแค่ข้อความเดียวไม่โทรหาด้วยส่งไปแค่ข้อความเดียวโอ้โหหลังจากนั้นไม่เกิน5 นาทีค่ะเขารีบส่งข้อความกลับมาเลยแสดงว่าเขามีใจอยู่แต่ถ้าเราส่งข้อความไปแล้วปุ๊บนะคะนางพญาบอกว่าหายไปแล้ว1 เดือนนางพญาส่งข้อความไป1ปุ๊บผู้ชายไม่อ่านไม่ทำอะไรเลยตอบกลับมาอีกทีอาทิตย์นึงอันนี้ไม่ใช่แล้วคือคนที่เขาหายไปจากเราต้องดูด้วยว่า react ที่เราตอบกลับมาในครั้งต่อไปมันเร็วไหมมันด่วนไหมคืออันนี้เมย์พอรีเช็คได้ว่า1เขากลับไปเคลียร์คนเก่าที่แบบว่าคาราคาซังกันอยู่ไม่ใช่ว่าเมย์ไปคบซ้อนนะแต่หมายถึงว่าคนเก่าที่เขาแบบต้องตัดสินใจแล้วว่าคืออาจจะเป็นคนที่เขาคุยอยู่คนที่เขาแบบว่ากำลังแบบเหมือนกับเราเหมือนคุยแบบเป็นช้อยไปเคลียร์ให้หมดว่าฉันจะเปิดโอกาสให้ผู้หญิงคนนี้แล้วนะฉันจะเปิดการหนทางปรูพรมให้นางพญาแล้วถ้านางพญาไม่ได้พื้นที่ปรูพรมเดี๋ยวนางพญาไม่ลงองค์นางพญาจะไม่ลงดังนั้นผมขอเคลียร์ถางป่าถางหญ้าก่อนเพราะมันรกมากตอนนี้แบบผู้หญิงชุกชุมมากขอเคลียร์พื้นที่หน่อยนั่นก็เป็นไปได้ดังนั้น2 วันอย่าตัดสินเขามากค่ะค่อยๆดูไปหรือให้เวลาเขาอาจจะหายไปปล่อยคือปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาคิดถึงเขากลับมาหาเราเองนะคะวันนี้คำถามเยอะเนาะเราไม่ได้เจอกันหลายวันเขาบอกคุณมูตาว่าเขาบอกว่าเรามีเราคนเดียวและคุยในโซเชียลเขาบอกแค่คุยเชื่อได้ไหมคะเขามาอาทิตย์ละครั้งเพราะเขาทำงานอายุ45ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะต้องดูต้องเช็คไปเรื่อยๆถ้าคือเขามาหาคุณแค่อาทิตย์ละครั้งก็โอเคนะอาทิตย์ละครั้งไม่ถือว่าน้อยก็โอเคค่ะก็คือบางทีเราไม่ได้วัดระยะคนแค่แบบภายใน1 เดือน2 เดือนเราก็ต้องดูไปเรื่อยๆบางทีระหว่างที่เขาคุยกับเราเขาอาจจะคุยกับคนอื่นมันเป็นสิทธิ์ของเขามันเป็นสิทธิ์ของคนที่กำลังคุยอยู่ว่าเขาจะเลือกคุยกับใครก็ได้ดังนั้นมันเป็นสิทธิ์ของเราเช่นกันที่จะเลือกหรือไม่เลือกเขาก็ได้ดังนั้นเรียนรู้กันไปและเมื่อไหร่ที่คุณตัดสินใจแล้วคุณเช็คเขาคุณรู้ใจคุณรู้ไส้รู้พุงรู้ทุกอย่างแล้วเขาพาคุณไปเปิดเผยกับเพื่อนเขาพาคุณไปหาแม่เขาพานู่นนั่นคุณค่อยกลับมาเช็คตัดสินใจอีกรอบหนึ่งไม่ต้องรีบค่ะเรื่องความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปรีบนักมักจะเสียใจรีบนักมักจะยิ่งเสียเวลามันจะยิ่งเป็นได้ที่พัวพันดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบคนที่ใช่ยังไงมันก็ใช่ต่อให้มันไปมีคนอื่นเดี๋ยวมันก็กลับมาตายหลังอยู่ที่นี่ดังนั้นเราเป็นนางพญาเรารู้ว่าไม่มีอะไรจะมาแข่งเราได้เราไม่เคยแข่งกับใครเราแข่งกับตัวเราเองดังนั้นนางพญาจะไม่มีคู่แข่งนะคะนางพญาจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะนางพญาจะให้พึ่งทำงานใช่ไหมคะนางพญาในที่นี้เหมือนกับว่าเป็นนางพญาพึ่งเนาะคือมันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แบบเมย์เคยคุยกับแฟนแล้วตลกมากคือเป็นเรื่องเล่าที่สมัยก่อนผู้หญิงจะเป็นคือยุคแบบยุคดึกดำบรรพ์เลยยุคแบบโหแบบเป็นแบบเป็นร้อยปีผู้หญิงจะเป็นคนที่มีอำนาจเรียกว่าเป็นนางพญาเรียกเป็นผู้นำฝูงเขาเรียกว่ายุคของผู้หญิงครองเมืองผู้หญิงมีหน้าที่ผลิตลูกมีหน้าที่บงการผู้ชายมีหน้าที่ใช้แรงแล้วก็ดูแลผู้หญิง
สังเกตง่ายๆเหมือนนางพญาแล้วมีพึ่งงานผู้ชายเปรียบเหมือนพึ่งงานผู้หญิงเปรียบเหมือนนางพญาที่ดูแลลูกใช่ไหมผลิตลูกใช่ไหมคะผู้ชายก็แบบว่าทำงานงกไปให้ผู้หญิงนี่คือยุคที่ผู้หญิงเรืองอำนาจสังเกตง่ายๆนะคะเรายังใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้คำที่ว่ามีคำว่าแม่แม่ทัพแม่น้ำแม่บรรดาแม่อะไรก็ตามทำไมแม่ทัพถึงใช้คำว่าแม่ในเมื่อมีแต่ผู้ชายเพราะว่าในยุคสมัยก่อนผู้หญิงครองอำนาจพอยุคอำนาจผู้ชายกลับมาเป็นใหญ่ศาสตร์ต่างๆหรือคนที่เป็นอาจารย์ต่างๆเขาอะค่ะเขาจะลดเขาเรียกว่ากดพลังของผู้หญิงลงเพราะเขารู้ว่าเวลาผู้หญิงมีอำนาจผู้หญิงโคตรเด็ดขาดเลยชี้เป็นชี้ตายเลยจ้ะผู้หญิงจะไม่มีการต่อรองทั้งสิ้นถ้าบอกคนนี้ตายคือตายคนนี้รอดคือรอดผู้หญิงคือมันจะบอกว่าผู้หญิงใจเด็ดกว่าผู้ชายเยอะนะถ้าเกิดว่าถ้าให้ผู้หญิงปกครองนะแต่ในยุคนี้ผู้ชายจะถ้าเป็นผู้ชายจะประนีประนอมนิดนึงเพราะผู้ชายจะมองภาพใหญ่จะมองภาพรวมแต่ผู้หญิงละเอียดอ่อนและจุกจิกถ้าอะไรนิดหน่อยแล้วเป็นกระแสเล็กๆน้อยๆที่มันจะทำให้เกิดเชื้อเพลิงผู้หญิงตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยดังนั้นเวลาผู้หญิงเป็นผู้นำหรือผู้หญิงที่เป็นผู้บริหารผู้หญิงที่ทำบริษัทใหญ่ๆจะโคตรดุเลยจะโคตรเนียบเลยนะคะอย่างเมย์เองเนี่ยถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงเนี่ยเมย์จะไม่สมัครงานที่นู่นเลยไม่รู้ว่าผู้หญิงบริหารงานมันเฉียบมันตึงมันไม่มีความประนีประนอมและยิ่งผู้หญิงที่เป็นผู้บริหารที่ไม่มีสามีด้วยนะโอ้โหทั้งหัวทั้งวันมีแต่เรื่องงานเพราะอะไรไม่มีความรักถ้าผู้หญิงที่มีลูกมีสามีมันจะมีความแบบละมุนละม่อมมันจะมีความเข้าใจแต่ผู้หญิงที่ไม่มีสามีโอ้โหมีชีวิตมีแต่งานโคตรเนียบโคตรเฉียบโคตรน่ากลัวเอาอย่างนี้เลยดังนั้นแบบนางพญามาเต็มนะนางพญามาเองในยุคนี้โชคดีมันไม่เชิงว่าโชคดีอะค่ะคือแต่ว่าในอนาคตมันจะกลับนะคะอนาคตเหมือนถ้าในหนังสือสนทนาพระเจ้าจะบอกว่าในอนาคตมันจะกลับจูนเข้าไปในยุคผู้หญิงอีกรอบหนึ่งเราจะเห็นว่าในยุคนี้ผู้หญิงในร่างชายหมายถึงสาวประเภท2เริ่มมามีบทบาทมากขึ้นผู้ชายเริ่มลดน้อยลงหมายถึงว่าความเป็นผู้หญิงอยู่ในไหนความเจริญความงอกงามอยู่ที่นั่นความสวยงามความรังสรรค์ความวิริสมาลาจะอยู่ที่นั่นดังนั้นความละมุนละม่อมความละมุนของผู้หญิงที่เข้าไปในศาสตร์ทุกศาสตร์มันจะทำให้โลกเรางดงามมากขึ้นดังนั้นนะคะดอกไม้ทุกช่อผีเสื้อทุกตนทุกตัวสวยงามเสมอเราเป็นดอกไม้ที่ทำให้โลกละมุนขึ้นเราจะไม่ใช้ความโหดกับโลกเราจะไม่ใช้ความโหดเป็นนางพญาโหดกับพึ่งงานแต่เรารู้ไว้เฉยๆว่ามันมียุคผู้หญิงและช่วงนี้ยุคผู้ชายและอนาคตจะเป็นยุคผู้หญิงมันมีอย่างนี้นะคะมันมีแบบนี้ดังนั้นเนี่ยจงรู้ไว้ว่าอำนาจของผู้หญิงมันทรงพลังและสิ่งสำคัญเลยสัญญาณที่ผู้ชายแสดงออกกับเราแค่20หรือ0มันคือสัญญาณที่ไม่ชัดเจนรักที่ดีรักที่ใช่ไม่มีความดิ้นรนและพยายามมากเกินไปถ้ามันจะใช่มันจะไปเรื่อยๆมันจะไปแบบใสๆมันจะไม่ต้องพยายามเหมือนต้นไม้อะค่ะที่อยู่เพราะอยู่ในดินแล้วค่อยๆเติบโตต้นไม้มันเป็นแค่ตอนแรกมันเป็นแค่เมล็ดพันธุ์แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำไปทำไมเมล็ดพันธุ์ตัวเนี้ยมันแข็งแรงจังเลยมันสามารถทะลุพื้นดินเข้ามาได้มันสามารถชัยพื้นดินขึ้นมาได้โดยไม่ต้องพยายามเลยมันจะเติบโตแบบนั้นไม่มีเมล็ดพันธุ์ไหนมันต้องพยายามที่จะเกิดขึ้นและเหนื่อยไม่ใช่ถ้าดินมันไม่ดีเมล็ดพันธุ์มันก็ไม่เกิดขึ้น
สิ่งเดียวกันเหตุปัจจัยของเราพื้นที่ของเราให้เป็นดินอุดมสมบูรณ์เมล็ดพันธุ์ไม่ว่าผู้ชายจะมาจากไหนผู้ชายที่ดีที่เลอค่ามาเจอดินของเรามาเจอดินที่ดีเขาก็อยากจะเพาะเมล็ดพันธุ์เป็นผลเป็นดอกเป็นความงอกงามที่สวยงามมากขึ้นนะจงทำตัวเป็นดินอันอุดมสมบูรณ์จงทำตัวเป็นพื้นที่ที่มีแต่ความสุขและความรักคนน่ะคนเราอะเราทุกคนน่ะเราอยากจะกลับเข้ามาสู่พื้นที่อุดมสมบูรณ์อยากจะกลับสู่พื้นที่อันมีความสุขผู้ชายก็เช่นเดียวกันถ้าพื้นที่ไหนมันร้อนพื้นที่ไหนมันมีแต่วิดวินเวียงมองไปทางไหนก็เพิงผู้หญิงอะไรไม่แต่งตัวไม่ดูแลตัวเองเลยมองไปทางไหนก็แบบโหมีแต่คำด่าผู้ชายคนไหนถือแม้ผู้ชายจะเพอร์เฟกต์รักคุณมากขนาดไหนมาเจอพื้นดินแบบแห้งแล้งแบบเรามะนาวไม่มีน้ำแบบเราเขาก็ไปดังนั้นเห็นชัดหรือยังเห็นชัดหรือยังว่าภาพสะท้อนทั้งหมดคือตัวเราเห็นชัดหรือยังว่าพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องรอให้เมล็ดพันธุ์มาแต่เราจงสร้างบำรุงดินให้แข็งแรงที่จะรอรับเมล็ดพันธุ์ที่งดงามเมล็ดพันธุ์ต่างๆถึงจะอยากงอกเงยมาหาเราพอเมล็ดพันธุ์นี้เกิดขึ้นมาเมล็ดพันธุ์อื่นๆก็อยากเข้ามาเป็นกระแสมาจุลินทรีย์มันดีมันเป็นระบบนิเวศมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เยียวยาตัวมันเองอย่าทำอะไรต้องดิ้นรนนะคะและจงพึงไว้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวที่เราจะสามารถรักเราสามารถรักผู้ชายได้ไม่จำกัดเราสามารถเรียนรู้ผู้ชายได้ไม่จำกัดตราบที่คนคนนั้นยังไม่ใช่แฟนเราตราบที่คนคนนั้นยังไม่ใช่คนที่ใช่เราสามารถเรียนรู้ได้อย่าปักใจกับผู้ชายที่แค่เข้ามาจีบหรือแค่เราเข้าไปจีบหรือรู้จักกันแล้วเราก็ปิ๊งปังอย่าเอาความปิ๊งปังมาใส่โปรแกรมจิตว่าคนนี้จะต้องเป็นสามีฉันคนที่เข้ามาจีบคนที่แค่คุยไม่ใช่คนที่เราจะต้องรักและอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตไม่เหมือนกันค่ะคนแค่เข้ามาคุยเปอร์เซ็นต์อาจจะทำให้เป็นคนในอนาคตของเราแต่ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นสามีของเราในวันนั้นเลยไม่ใช่อย่าตัดสินใจเร็วค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปเรามีคุณค่าพอความหอมความดีงามความงดงามของเรามันมีกลิ่นมันมีความงามของตัวมันเองดังนั้นนะคะกลิ่นความงามกลิ่นความดีกลิ่นการรักตัวเองมันจะหอมหวานมันจะเกินต้านทานให้กับคนที่กำลังจะเข้ามาหาเราเขาจะได้รับกระแสคลื่นนั้นมันเป็นหลักเดียวกับกฎแรงดึงดูดเวลาที่เราทำตัวดีเราเปิดรับสิ่งที่ดีๆเราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเราเป็นผู้หญิงที่ชื่นชมตัวเองเราเป็นผู้หญิงที่รักตัวเองกลิ่นผู้ชายที่เห็นคุณค่ากลิ่นผู้ชายที่เขาต้องการผู้หญิงดีมันจะเข้ามาเมย์เชื่อนะว่าผู้หญิงทั่วโลกอะน้อยมากที่จะรักตัวเองอย่างแท้จริงเอาให้เลยสักถ้ามากที่สุดคือ 20% ให้เลยที่เหลือคือปล่อยให้ชีวิตบันดาลไปปล่อยให้โชคชะตาบันดาลไปแต่เราโชคดีมากๆที่เราได้อยู่ในกระแสนี้และได้เจอลีดี้เมย์ที่จะบอกว่าคุณไม่ต้องทำตามโชคชะตาคุณสามารถลิขิตความรักของคุณได้ด้วยตัวคุณเองในตอนนี้ได้เลยคุณเชื่อไหมว่าทุกวันเขามีการสำรวจนะว่าคนเราตัดสินใจใหม่ๆเนี่ยวันละกี่ครั้งให้ถ่ายวันละกี่ครั้งเขาบอกว่าคนเราตัดสินใจแบบแต่ละวันภายใน1 วันนะ
2,500 ครั้งไม่ว่าจะเป็นฉันจะใส่ชุดไหนดีฉันจะไปไหนดีฉันจะกินอะไรดีคือตัดสินใจทุกเรื่องวันละ2,500 ครั้งโคตรเยอะเลยแล้วเรื่องความรักของเราอะเราไม่เคยตัดสินใจเลยเหรอเราไม่เคยที่จะสามารถเลือกชีวิตของเราได้เองเลยเหรอขนาดเรากินอาหารเราใส่ชุดเราแต่งหน้าเราแต่งตัวเราต้องเลือกสรรเลยในการตัดสินใจว่าจะใส่อะไรดีจะกินอะไรดีผู้ชายที่อยู่กับเรานอนข้างๆตัวเราและใช้ชีวิตกับเราไปจนแก่เฒ่าเราไม่ตัดสินใจเลยเหรอเราไม่เลือกเลยเหรอดังนั้นนะคะเราสามารถเลือกผู้ชายเลือกคนที่ใช่ได้และถ้าใครอยากจะปลดล็อกเรียนในคอร์สปลดล็อกความโสดคุณจะได้เรียนรู้ทัศนคติความรักที่ถูกต้องและได้รักตัวเองอย่างมากที่สุดในคอร์สนี้และกลับไปที่จะเลือกสรรความรักด้วยตัวคุณเองได้ในคอร์สปลดล็อกความโสดนะคะอินบ็อกซ์มาด่วนๆนะคะในราคาโปรโมชั่นเฉพาะไลฟ์นี้นะคะรีบอินบ็อกซ์มาด่วนๆเรียนวันที่25นะคะคุณอ้ายเมย์บอกว่าขอบคุณเลดี้เมย์มากๆคุณเป็นผู้ชายที่น่ารักมากเลยนะคะดูไลฟ์เลดี้เมย์ตลอดเวลานะคะส่งไลน์โทรจีบนางพญาเอาใจช่วยนะคะนางพญาคนนั้นคงไม่ใช่มาดูเลดี้เมย์ติดตามเลดี้เมย์นะไม่รู้เหมือนกันนะนางพญาคนนั้นอาจจะแบบว่าเป็นแบบว่าเลิศก็ได้ลองดูค่ะคือแต่ว่าคุณอ้ายเมย์ผลคุณเป็นผู้ชายใช่ไหมคุณตามจีบผู้หญิงถ้าเกิดว่าแบบที่สุดแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่หือไม่อือกลับมาหาคุณมันมากเกินไปคุณก็ควรที่จะปล่อยวางและคุยกับคนอื่นๆมากผู้ชายเช่นเดียวกันค่ะผู้ชายมีสิทธิ์ที่จะคุยกับผู้หญิงคนอื่นได้เช่นกันดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณพยายามไปสัก80แต่เขาตอบกลับมา0แบบในที่นี้หมายถึงว่าไม่หือไม่อือแบบที่สุดเลยคือคำว่าไม่หือไม่อือสำหรับเมย์ก็คือว่าคือแบบแทบจะแบบไม่สนใจเลยคืออย่างน้อยนะคะอย่างน้อยเนี่ยเวลาที่ผู้ชายมาคุยกับเมย์ถ้าเมย์สนใจอย่างน้อยเลยอ่ะเมย์ก็จะต้องคุยกับเขาเมย์ก็จะต้องถามเขาเมย์ก็จะต้องแบบตอบกลับเขาบ้างเพราะว่าอะไรมันจะทำให้เขารู้ว่าฉันก็แบบมีนิดนึงกับเธอฉันมีแบบอะไรนิดนึงฉันดูกรุบกริบดูเป็นแบบเล่นหูเล่นตานิดนึงอ่ะไม่ใช่ว่าแบบนิ่งเงียบเกินไปอันนั้นไม่มีเสน่ห์อาจจะแบบหยอกนิดนึงแบบหรอพี่แบบพี่ว่างหรือเปล่าเนี่ยพี่คุยกับคนอื่นเยอะปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามีหยอกนิดนึงแกมหยิกแกมหยอกแต่ไม่ใช่แบบว่าแบบนิ่งแบบนิ่งเลยแบบว่านั่นคือขาดเสน่ห์มันจะต้องมีนิดนึงนะคะอย่างน้อยสัก 5% ก็ยังดีนะคะซึ่งแต่ถ้าหมายความว่าให้เมย์ไปทักก่อนให้เมย์ไปโทรหาก่อนให้เมย์ไปไล่ตามก่อนเมย์ไม่ทำแต่เมย์จะทำเฉพาะกับคนที่เมย์รู้สึกว่าคนนั้นเริ่มหายไปแล้วผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับฉันแล้วหายไปฉันก็โทรหาเขาสักนิดนึงอะไรเงี้ยแบบว่าแสดงว่าฉันกำลังคิดถึงเขาอยู่นะอะไรเงี้ยนิดนึงครั้งเดียวก็เกินพอนางพญาจะลงทุนแค่ครั้งเดียวนางพญาจะไม่ลงทุนเยอะแต่ว่าถ้านางพญาลงทุนแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่ตอบกลับหานางพญาแล้วเนี่ยนางพญาจะรู้สึกว่าแบบนางชายจะไม่เล่นด้วยแล้วนางพญาจะเงียบไปละนางพญาอาจจะต้องพยายามเฉพาะแค่ครั้งแรกนางพญาการอดทนต่ำค่ะนางพญาไม่ได้มีความพยายามสูงนะคะแต่ว่านางพญารู้ค่ะว่าใครคือคนที่นางพญาควรจะลงทุนด้วยแต่ก่อนที่เราจะลงทุนกับใครสักคนเราต้องดูก่อนว่าฟีดแบ็กมันกลับมามันดีไหมแบบว่าเขาลงทุนเขาพยายามไหมนะคะมันจะบอกว่าสิ่งที่ผู้หญิงเคารพนับถือจากผู้ชายจากใจจริงๆของผู้ชายจากใจจริงของผู้หญิงก็คือว่าความสม่ำเสมอของผู้ชายและความจริงใจของผู้ชายนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงจะเคารพหัวใจผู้ชายนะคือต่อให้คุณรวยล้นฟ้าต่อให้คุณเป็นคนที่มั่งคั่งมหาศาลก็ตามแต่คุณขาดความจริงใจคุณขาด
การสม่ำเสมอคุณขาดการเอาใจใส่ ผู้หญิงก็ไม่สามารถที่จะไปต่อกับคุณได้คือผู้หญิงจะมีความรู้สึกที่เชื่อมลึกไปในหัวใจได้มากกว่าผู้ชายดังนั้นเนี่ยเวลาเขาดูเขาไม่ได้ดูคุณแค่ว่าคุณทำอะไรให้เขาหรือว่าคุณเปย์เงินให้เขามันอาจจะเป็นภายนอกที่คุณคิดว่าผู้หญิงคิดแต่ผู้หญิงมองคุณลึกกว่านั้นผู้หญิงมองคุณลึกมากกว่าที่คุณคิดดังนั้นน่ะถ้าเขาเลือกคุณจงพึงเสมอว่าแสดงว่าคุณให้ความจริงใจกับเขาคุณให้ความสม่ำเสมอเขาคุณไม่ได้เฟกใส่เขาสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์นะคะความจริงใจความซื่อสัตย์ความสม่ำเสมอสำคัญมากๆในการที่ผู้หญิงจะเลือกผู้ชายสักคนเขาไม่ต้องการผู้ชายที่แบบว่ามีเงินมาเปย์แล้วก็หายไปสิ่งที่เขาต้องการคือผู้ชายที่เขาอยู่แล้วเขาพอดีอบอุ่นอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบไม่ต้องระแวงรู้สึกว่าแบบคือพื้นที่ที่เขาสามารถพักพิงได้และอบอุ่นใจเงินทองหรืออะไรต่างๆมันเป็นเรื่องผลพลอยได้แต่สิ่งสำคัญเราจะหาคนที่จริงใจหาคนที่ไว้ใจคนที่ซื่อสัตย์กับเราได้ที่ไหนมันยากมากค่ะมันยากสำหรับคนที่จะมีความรักแต่เมย์ก็เชื่อว่าสิ่งที่เมย์สอนผู้หญิงทุกคนคุณก็สามารถกลับไปคัดสรรเลือกดูได้และเมย์เชื่อว่าผู้ชายก็คงจะรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่เขาจริงใจกับผู้หญิงสักคนมันไม่เคยสูญเสียเลยมันไม่เคยเสียหายเลยผู้หญิงจะรับรู้ได้ง่ายผู้หญิงเป็นเพศใจอ่อนแล้วก็เอาหัวใจมาคุยกันเอาหัวใจในการขับเคลื่อนชีวิตอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่เขาเห็นผู้ชายที่แบบว่ามีเป็นคนดีอ่ะเป็นคนที่แบบสามารถแบบดูแลเขาหรือว่าไปกับเขาได้ให้กำลังใจเขาได้คือเขาจะรู้สึกสบายใจอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่ร่ำรวยมากแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วแบบมันแบบมันพออ่ะมันรู้สึกพอคือผู้หญิงหลายๆคนลองกลับไปดูนะว่าคือพอเรารู้สึกว่าเราพอกับคนนี้คือหมายถึงว่าเราเห็นคนที่ดีกว่าเขาแต่ว่าเราก็ไม่รู้สึกว่าแบบจะอยากไปมีคนอื่นคือเรารู้สึกพอรู้สึกว่ามันเต็มอิ่มมันแค่นี้มันไม่มีอะไรที่มากกว่านี้คือท้ายที่สุดเราจะกลับมาในเบสิกอะค่ะแบบว่าสูงสุดคืนสู่สามัญคือคำว่าแบบพอดีต่อกันและกันเรียบง่ายแบบความรักที่แบบอยู่ด้วยกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยเอื้อเฟื้อมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะแบบเรียบง่ายมันจะละมุนมันจะแบบงดงามในตัวมันเองเราจะไม่อยากจะแบบไปอวดแฟนเราให้ใครดูหรือเราจะไม่อยากอะไรเราก็จะขอคุยกันแบบคบกันไปแบบเรียบธรรมดาแบบเนี้ยมันคือความงดงามที่เรียบง่ายที่เมย์เชื่อว่าผู้หญิงบางคนอาจจะต้องอิจฉาคุณด้วยซ้ำอาจจะต้องแบบว่าแบบมีความรักที่ดีหวือหวาโชว์โซเชียลเบื้องหลังอาจจะแบบว่าทะเลาะกันไม่อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขก็ได้แต่สำหรับคุณพอคำว่าพอมันมหาศาลนะพอรู้จักคำว่าพอปั๊บคนอื่นผู้หญิงคนอื่นผู้ชายคนอื่นเราแทบจะไม่มองถึงแม้ว่าจะดีกว่ารวยกว่าหล่อกว่าก็แค่นั้นนะมันก็แค่แบบก็แค่นั้นนะแต่ฉันไม่สามารถที่จะเอาใครมาแทนที่คุณได้เพราะคนรวยคนไหนหาได้แต่คนดีแบบคุณคนดีแบบคุณและดีที่เหมาะกับฉันน่ะฉันหาที่ไหนไม่ได้แล้วนอกจากคุณมันจะเป็นคำนี้ที่ผู้หญิงจะแบบรู้เลยว่าแบบคนนี้ใช่มันจะเป็นคำแค่เนี้ยแต่ถ้าแบบกำลังสนุกสนานกับการแบบว่าผู้ชายหล่อผู้ชายรวยนู่นนี่นั่นมันจะไม่ได้รับสัมผัสถึงสภาวะแห่งความนิ่งแห่งความแบบอิ่มเอมตรงนี้เลยมันจะแบบว่าแบบมันจะมีคู่ไปอย่างนั้นแหละคู่ปีคู่อย่างนั้นน่ะมีคู่เพื่อ
อวดโซเชียลอ่ะมันจะไม่ได้มีคู่เพื่ออวดตัวเองอวดใจตัวเองเราไม่ได้ต้องการคู่ที่แบบอวดคนอื่นเราต้องการคู่ที่อวดใจตัวเองที่พอสำหรับตัวเองแค่นั้นนะคะลองกลับไปเอาข้อคิดของเมย์ไปดูนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงข้อคิดเนี่ยคุณสามารถนำไปใช้ได้และอย่าลืมนะคะ80-20ของเรานะคะจงพึงเสมอว่าฉันคือคนที่ทุ่มเททุกอย่าง 20% เพื่อจะได้ 80% ใช่ไหมคะเราต้องมีหัวการค้านิดนึงเราเป็นนางพญาเราเป็นเพชรที่มีคุณค่าเพชรที่มีคุณค่านะคะเขาจะไม่เสียเวลาไปคลุกอยู่กับโคลนคลุกอยู่กับพื้นทรายเขาจะเสียเวลาเจียรนัยตัวเองเขาจะเสียเวลาในการเปล่งประกายตัวเองอย่าให้ตัวเองต้องเสียเวลากับเรื่องโคลนเรื่องเน่าเอาตัวเองเจียรนัยวันละองศา365 วันคุณก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วดังนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้ตลอดเพชรที่มีคุณค่ายังไงก็มีคุณค่านะคะเพชรแท้ไม่กลัวไฟเพชรแท้ไม่กลัวผู้ชายนอกใจเพราะฉันมีดีนะคะเพราะฉันมีดีถ้าเธอนอกใจฉันเหรอฉันก็สามารถเชิญคนต่อไปเชิญค่ะฉันสามารถเปิดหัวใจให้กับตัวเองได้ดังนั้นอย่ากลัวที่จะโสดแต่จงกลัวว่าเราจะเจอกับคนที่ไม่จริงใจต่างหากล่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะเลดี้เมย์ขอลาไปก่อนถ้ามีอะไรอินบ็อกซ์ถามเมย์ได้นะคะซึ่งสามารถที่จะคุยกับเมย์ได้ตลอดเลยนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะเลดี้เมย์ขอลาไปก่อนแล้วก็ติดตามในช่อง YouTube Lady May Love Master นะคะกดติดตามกันด้วยกดติดตามในช่องนี้แล้วก็ช่อง YouTube กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เลดี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะนุ่นไปแล้วนะคะใครดูเรื่องแย่งชิงบ้างนี่เป็นนุ่นนะคะดิฉันเป็นนุ่นโอเคจบแล้วค่ะบ๊ายบายกู๊ดไนท์ทุกคนค่ะ